อนนี้ยุงกัดก้นอยู่ไม่รู้ทำไมอุ๊ยว่ากันว่าเนี่ยนะคะเขาคอเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วจะเห็นวิวที่สวยมากเลยน้ำตกทานทิพย์หรือน้ำตกหมูบูดจะเป็นของเจเจอร์นี่ค่ะคือหลายคนถามว่าหายไปไหนโค้ดทำไมกลับมาแล้วนะคะแต่ว่าก่อนอื่นต้องขอเคลียร์ก่อนว่ามีหลายคนเนี่ยสับสนรายการของเรานะคะบอกว่าพี่รายการจ๋าเจอนี่หายไปไหนบางคนก็บอกว่าพี่รายการเจเจอนั่นหายไปไหนบางคนหนักสุดเลยบอกพี่รายการเจเจนนี่อยู่ไหนเอ๊ะรายการเราชื่ออะไรเจนี่บายวีเจจ๋าตอนนี้ค่ะหน้าฝนแล้วนะคะหน้าฝนคนก็บอกไม่รู้จะไปเที่ยวไหนเดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวหน้าฝนนะคะเราจะไปที่เขาค้อนะคะอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะแต่ว่าระหว่างทางไปเขาค้อเนี่ยเราก็หยุดเที่ยวก่อนตอนนี้อยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อยู่ตรงนี้นะคะเดินมาก็จะเห็นว่านี่คือเขื่อนป่าสักนะคะแล้วก็หลายคนไม่รู้ว่านี่เป็นเขื่อนดินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะโดยที่ในหลวงรัชกาลที่9นะคะพระองค์ทรงให้สร้างไว้นะคะก็สวยมากแล้วก็ใหญ่มากๆด้วยนะคะว่าเดินทางมานะคะตอนนี้ก็มาถึงที่เราต้องการจะมาแล้วนั่นก็คือเขาค้อนั่นเองนะคะพิเศษตรงที่ว่าเราจะมาแวะจุดแรกเนี่ยเป็นจุดที่แบบเรียกว่าสวยมากเลยอ่ะแล้วก็มองไปฝั่งตรงข้ามนะคะเป็นกังหันลมนะคะเขาเรียกว่าจุดชมวิวกังหันลมเขาค้อตรงนี้ดีทุกอย่างเลยยกเว้นตอนนี้ยุงกัดก้นอยู่ไม่รู้ทำไมยืนนิ่งๆแป๊บเดียวเองอะยุงดุมากเลยอะแต่ว่าคุ้มค่าเพราะว่าวิวตรงนี้คือสวยมากนะคะเขาค้อเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบมีทางที่มันคดเคี้ยวแต่ว่าระหว่างทางคือแบบสวยจริงแล้วแบบต้นไม้เขียวมากเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าสวยแค่ไหนมาถึงแล้วค่ะข้ามมาจากถนนตรงนู้นนะคะแล้วต้องมาดูสิ่งที่แบบจำเป็นต้องดูให้ได้เลยนะคะก็เป็นสิ่งที่หายากมากๆนะคะแล้วก็อุตส่าห์เดินทางมาจากกรุงเทพค่ะเพื่อมาเจอสิ่งนี้โดยเฉพาะค่ะไม่ใช่ล้อเล่นตัวนี้ค่ะกังหันลมตรงนี้นะคะก็คือจุดชมวิวกังหันลมเขาค้อซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นแบบแลนด์มาร์คใหม่ของการมาเที่ยวเขาค้อซึ่งกังหันลมเนี่ยนะคะมีอยู่24ต้นเขาก็ไว้ผลิตพลังงานไฟฟ้าต้นหนึ่งเนี่ย250 ล้านอ่ะและอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกคือกังหันลมเนี่ยคือใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไอความสูงเนี่ย110 เมตรส่วนไอตัวใบพัดเนี่ยนะคะยาว60 เมตรเพราะฉะนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ120 เมตรเรียกว่าผลิตไฟฟ้าได้แบบใช้ได้ทั้งเขาค้อแบบสบายๆเลยนะคะเดี๋ยวรีบไปถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวแสงหมดหรือเราจะดูต้นทานตะวันอีกสักนิดนึงอย่าเลยไปลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าตรงนี้เนี่ยนอกจากจะมีกังหันลมให้เราได้ชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปกันแล้วเนี่ยเขามีกิจกรรมอีกหลายอย่างก็จะมีแบบปลูกต้นสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็มีแบบมีทุ่งดอกไม้นะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะฟอร์มูล่ามงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตั้งใจมาเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะเที่ยวเขาค้อตอนหน้าฝนชมกังหันลมกับคนสวยดีนะมันเข้ากันถึงที่พักแล้วนะคะ
เหนื่อยมากเลยจะบอกว่าคือถ้าเกิดว่าจะมาเขาคอต้องเผื่อเวลาหน่อยเนาะเพราะว่าเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยรวมนู่นรวมนี่รวมนั่นนี่ออกแต่เช้าอะแต่ก็ไปแวะอยู่2ที่เนาะก็ใช้เวลาเนี่ยมาถึงก็แบบมืดพอดีเลยค่ะเอาเป็นว่าเขาว่ากันว่าเนี่ยนะคะเขาคอเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วจะเห็นวิวที่สวยมากเลยจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเขาว่ากันว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะนอนตรงนี้นอนที่นี่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยเราก็จะตื่นมาเปิดม่านนั้นเลยแล้วมาดูกันว่าสวยแบบที่เสียงลือเสียงเล่าอ้างหรือเปล่าสวยงามของโรงแรมเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องทำสิ่งที่เจนนี่ต้องทำเป็นประจำนั่นก็คือมาหาร้านกาแฟกันนะคะที่เขาขอเนี่ยก็มีซึ่งอันนี้นะคะหญิงก็จะได้กลับวังละค่ะเพราะว่าหญิงมาที่นี่ค่ะพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะร้อนเท้าร้อนมากไปแล้วน้ำตกทานทิพย์นะคะเขาบอกว่ามีอีกชื่อนึงเรียกว่าน้ำตกหมูบูดไม่รู้ว่ายังไงนะคะแต่ว่าตรงนี้พอเดินมากำลังจะแบบเข้าทางไปน้ำตกก็ฝนตกไม่ได้ฝนตกทำไมฝนอ่ะตอนนี้นะคะข้างหลังมีนี่เขาบอกว่าถ้ามาที่นี่นะคะก็จะมีผีเสื้อให้ดูเยอะแยะมากมายเดี๋ยวไปดูว่าตรงนี้มีผีเสื้ออะไรแล้วข้างในเราจะเจออะไรบ้างหรือเปล่าถ้าไม่เจอผีเสื้อก็เจอผีหลอกลูกมาว่ายน้ำว่ายน้ำโชว์สิว่ายน้ำโชว์สิว่ายน้ำโชว์สิอุ๊ยสนุกใหญ่เลยน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่กรมอุทยานข้ามสะพานกันอ้าวคือปิดปรับปรุงด้วยรองบด้วยเพราะฉะนั้นนะคะรายการเจเจอนี่ค่ะขอควักเงินนะคะมอบให้เป็นงบไม่มีขอตั้งหน่อยตกแล้วนะคะอีกนิดเดียวเมื่อกี้เดินมาบอกว่า300 เมตรใช่ไหมนี่ก็เหลืออีกหน่อยเดียวแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ดูเหมือนว่าคนจะไม่เยอะเพราะว่าฝนเพิ่งตกดีใจนี่คือไอร้อนนะคะที่ขึ้นมาจากดินปุดอีกไม่ไกลแล้วค่ะเราเห็นน้ำตกอยู่ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูเรามาเดากันดีกว่าว่าวันนี้จะมีคนเล่นน้ำตกอยู่กี่คนมาทายกันดีกว่าพี่วีเจทายว่า5 คนครึ่งคนครึ่งแมวพร้อมเฉลยนะคะว่าน้ำตกทานทิพย์วันนี้มีคนเล่นน้ำกี่คนไปดูกัน0 คนค่ะเย้ดีใจนะคะไม่มีคนเลยแฮปปี้ความดีของการมาหลังฝนตกนิดที่ตอนแรกตอนมาคือฝนมันตกอยู่
ทำให้วันนี้ไม่มีคนเล่นน้ำเพราะฉะนั้นน้ำตกทานทิพย์หรือน้ำตกหมูบูดจะเป็นของเจเจอร์นี่ค่ะโอเคเมื่อกี้ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำตกหมูบูดเนี่ยคือเราสงสัยไงทำไมหมูบูดใช่ไหมเขาบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะเหมือนกับมีคนแบบมั่นหมายกันแล้วก็แบบเจ้าบ่าวจะมาขอเจ้าสาวอะไรประมาณนี้แล้วเจ้าสาวก็เตรียมหมูเตรียมเนื้อเตรียมอะไรไว้ปรากฏเจ้าบ่าวชิงจ้ะหมูก็เลยบูดตามนั้นเนี่ยโกรธแทนเจ้าสาวได้ไหมไปเล่นน้ำดีกว่าเจ้าของเพลงทาทายังจิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำคืออะไรคะคืออะไรเจอรีดค่ะโอมีสิทธิ์คืออีกหนึ่งร้านกาแฟนะคะที่หลายๆคนก็แนะนำให้มาเวลาที่จะมาเขาขอก็เขาจะเป็นแนวสไตล์แบบวินเทจอ่ะก็จะหวานๆหน่อยอย่างวันนี้ก็มีคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะแล้วก็เมนูกาแฟก็เยอะดีนะคะแล้วก็มีแบบโซนต่างๆให้ถ่ายรูปมากมายตามนี้ต้นถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดก็คือดอกลำโพงนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่พระตำหนักเขาค้อคือถ้าไปอยู่ตรงอื่นเนี่ยมันแบบทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้มันไม่มีคำถามไงก็ตรงนี้พระตำหนักเขาค้อนะคะก็จะเป็นที่ที่เขาสร้างเอาไว้นะคะให้กับในหลวงรัชกาลที่9นะคะมีที่ประทับเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีแบบสงครามกับผู้ก่อการร้ายอะไรเงี้ยพอสงครามสงบใช่ไหมคะแบบทุกคนก็อยากจะสร้างอะไรดีๆขึ้นมานะคะก็เป็นพระตำหนักที่นี่นั่นเองแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอากาศดีมากๆนี่ขนาดแบบเมื่อกี้ขึ้นมาจากด้านล่างกว่านี้นิดนึงนะคะคืออากาศร้อนพอขึ้นมาปุ๊บโอ้คนลุกสู้เลยเอาเป็นว่าตรงนี้นะคะก็จะมีแบบมีบ้านพักมีอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะพาไปเดินชมแต่ว่าตรงพระตำหนักเนี่ยคือเข้าไปชมไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปชมรอบๆกันเฮ้ยมีผึ้งหนีดีกว่านอน1 คืนอายุยืน1 ปีนอนสัก2 เดือนอายุยืน60 ปีไปชมวิวดีกว่าตรงนี้นะคะเป็นจุดชมวิวแล้วก็มีแลนด์มาร์คที่เราต้องเข้าไปถ่ายรูปนะคะเพราะว่าเรามาถึงเขาคอเลสเป็นจุดที่เขาเรียกเป็นจุดจับหมอกนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเรียกว่ามาตั้งเต็นท์กางเต็นท์พักกันได้นะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วก็แปลกมากนะคะแต่ว่าทางขึ้นก็ขึ้นง่ายๆนะคะรถขึ้นมาได้ก็จอดรถกันเนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วก็ตอนแรกก็ดูว่าจะเอาโดรนขึ้นดีหรือเปล่านะคะพี่ที่เขาเฝ้าเขาบอกว่าเอาขึ้นได้ครับถ้าไม่กลัวตกคือลมมันแรงแล้วเราต้องทำยังไงชั่วโมงกว่าๆแล้วค่ะใจร้ายอ่ะจะทำกับพี่ได้ลงคอใช่เหรอฟ้าจ๋าฟ้าพี่รอดูพระอาทิตย์ตกดินอยู่นะจ๊ะดูสิใครก็ได้เอาเมฆฝนออกไปหน่อย มาทำไมอะวันนี้มาทำไมพี่ต้องการพระอาทิตย์ตก
ของวันนี้นะคะ จากที่เมื่อวานเราไม่เห็นหมอกนะคะ วันนี้เราคาดหวังว่าเราจะได้เห็นหมอกแต่ว่าก็นั่นแหละไม่ใช่ช่วงหน้าหนาวนะคะแต่นี่คือดีมากแล้วสำหรับหน้าฝนเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจากห้องของเราจะมองเห็นยังไงเราก็ได้เห็นหมอกแล้วนะคะตามล่าหาหมอกหน้าฝนค่ะที่เขาค้อตรงนี้เนี่ยก็จะมองไปก็จะเป็นหน้าผานะคะแล้วก็ทางด้านขวาก็จะเป็นวัดพระธาตุต้นแก้วที่เมื่อวานเราไปกันนะคะเดี๋ยวก็จะอินเอมกับบรรยากาศหมอกเผือกแต่เมื่อคืนตกใจมากเลยอีตุ๊กแกร้องทั้งคืนเลยปลุกตะแกอะไรอย่างเงี้ยเรียกกินอาหารเหรอหรือไงไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ้าไม่บอกนะคะนึกว่าเขามีการแจกของฟรีค่ะเพราะว่าคนเยอะมากนะคะก็เห็นคนเดินไปเดินมาเนี่ยเพื่อที่จะขึ้นไปด้านบนเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นร้านกาแฟที่เรียกว่าฮอตฮิตสุดๆเพราะมันจะเห็นวิวสวยมากๆเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูตามฝูงชนไปเพราะเราเป็นคนตามกระแสไปคนเยอะจริงอะไรจริงแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะทำเป็นเหมือนว่าไม่มีคนเดี๋ยวเราจะเก็บภาพแบบเฮ้ยไม่มีคนเลยเหรอมาให้ดูค่ะ We're too young to talk about forever talk about the weather to know any better I just want to laugh until I can't breathe midnight moonlight dancing never get enough sleepดีที่สุดที่ทำได้ค่ะคือแค่นี้ละค่ะไม่รู้จะหลบไปทางไหนละ And we could count the distant tumbling stars from the roof of our cars ก็เดี๋ยวจะไปออกทริปก็ต้องเติมปากก่อนจะได้สวย J24 นะคะพกติดตัวตลอดทุกทริปสวยด่วนสวยทนสวยติด24ชั่วโมงแน่นอนสิมันก็ต้องไฮอินแบบนี้ละค่ะก็อย่าลืมไปหาใช้กันได้แล้วนะคะWe don't wanna grow up. We just wanna be young. ยังจะพาเที่ยวต่อนะคะนี่ก็คือเปลี่ยนบรรยากาศจากที่เห็นไปเขียวๆจะไม่เห็นเป็นสีบ้างเพราะว่าจะพามาชมสวนนะคะส่วนนี้นะคะเป็นสวนดอกไม้ที่เขาแบบเป็นดีไซเนอร์คนเดียวกับปาริโอที่เขาใหญ่นะคะก็พอจะนึกออกแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ออกเดี๋ยวพาไปดูเขาบอกมีจับเป็นสวน4ฤดูก็จะมีฤดู Winter Spring Autumn Summer โอ้โหดีอ่ะปะจะพาชมน้ำพุนะคะแต่ว่าเป็นอากาศที่ร้อนใช้ได้แต่ว่าสวยดีนะคะเดี๋ยวพาไปดูสวน4ฤดู4ธีมเริ่มจากอันนี้ก่อนเลย Spring Cause we don't wanna grow up. We just wanna be young. Play and make believe, come and rescue me. Feel the sun on my skin and scream. We don't wanna grow up. We just wanna have fun. Wild and free, baby, we could dream farther than our eyes have ever seen. I don't wanna grow up. การเจอร์นี่นะคะจะไม่สามารถที่จะบอกว่ามิชชั่นคอมพลีทได้นะคะถ้าเกิดไม่ได้แวะกินอาหารนั่นเองนะคะตอนนี้ก็จะพามากินขนมจีนค่ะที่หล่มสักก่อนที่เราจะกลับบ้านกันนะคะเอาเป็นว่าไปส่งท้ายคือกินแล้วก็บ่ายๆเจอกันอีกทีหน้านะจ๊ะ